สวัสดีค่ะทุกๆคนตอนนี้นะคะอ้อยอยู่ที่ซานโตริโอเดอชิมาโยค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะจากที่อ้อยค้นหาข้อมูลเขาบอกว่ามีโบสถ์ที่มีอายุเก่าแก่มากค่ะสร้างตั้งแต่คริสต์ศักราช 1813 ค่ะสถานที่ตรงนี้นะคะตั้งอยู่ในใจกลางของหมู่บ้านเล็กๆค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ตั้งถิ่นฐานหลายแห่งอยู่ในบริเวณหุบเขาที่เขาเรียกว่าซานตาครูซค่ะหากย้อนกลับไปนะคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อดีตรัฐนิวเม็กซิโกอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนนะคะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบ้านช่องที่เราเห็นหรือว่าสถาปัตยกรรมโบสถ์จะเป็นลักษณะของโคโลเนียลนะคะในยุคที่สเปนยังครอบครองที่รัฐนิวเม็กซิโกค่ะแต่ก่อนหน้านั้นนะคะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวอินเดียแดงค่ะเผ่าบาโบค่ะอาศัยอยู่ในพื้นที่ชิมาโยตั้งแต่ศตวรรษที่ 12เรียกว่าอาศัยยาวนานก่อนการปกครองนิวเม็กซิโกโดยประเทศสเปนนะคะแต่หลังจากที่ชาวสเปนอพยพเข้ามาที่นี่พวกเขาก็ต้องการเปลี่ยนชาวพื้นเมืองอินเดียแดงให้นับถือศาสนาคริสต์ค่ะซึ่งกลายเป็นประเด็นสำคัญของความขัดแย้งระหว่างคริสตจักรคาทอลิกกับชาวอเมริกันอินเดียนค่ะระหว่างที่เดินเข้ามาเนี่ยนะคะเราก็จะได้ยินเสียงกำลังให้คำสอนแก่คนที่มาที่นี่ค่ะบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบมากเลยค่ะซานโตริโอเดอชิมาโยนะคะสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านชิมาโยค่ะเขาเรียกว่าชิมาโยอยู่ในเทือกเขาเลยค่ะบรรยากาศดีมากสถานที่นี้นะคะประกอบไปด้วยโบสถ์คาทอลิก2แห่งค่ะที่แรกที่เราเดินมาชมนั่นเขาเรียกว่า Kiss of Escupulus เมื่อเดินผ่านลานนะคะที่ตกแต่งไปด้วยสวนเล็กๆอะค่ะจะมีกำแพงล้อมรอบโบสถ์ซึ่งสร้างด้วยดินผสมหญ้าฟางนะคะและโบกทับด้วยโคลนค่ะเรียกว่าศิลปะบวยโบค่ะยุคที่สเปนเข้ามาอยู่ที่นี่แรกๆเลยอะค่ะถ้าเรามองขึ้นไปด้านบนนะคะก็จะมีหอระฆังอยู่บนยอดโบสถ์ทั้งสองข้างประตูไม้ถูกแกะสลักนะคะโดยช่างไม้สมัยศตวรรษที่ 19 ค่ะประตูโค้งที่มีไม้กางเขนอยู่ด้านบนแล้วก็การตกแต่งภายในเป็นส่วนผสมที่มีสีสันของการตกแต่งสไตล์สเปนค่ะลักษณะพิเศษที่ไม่ธรรมดาคือห้องโถงนะคะที่มีภาพวาดและรูปปั้นทางศาสนามากมายเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเยซูค่ะบนแผ่นไม้ขนาดใหญ่ตกแต่งไปด้วยศิลปะพื้นบ้านที่ดูโดดเด่นเวลาที่เรามองไปนะคะความรู้สึกตื่นตาตื่นใจค่ะถูกติดตั้งบนข้างฝาห้องโถงทั้งสองข้างโบสถ์หลังนี้ใช้ไม้ซุงเป็นวัสดุหลักในการทำเพดานนายเบอร์นาโดเอบาตาเป็นผู้สร้างโบสถ์หลังนี้เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1813 บนที่ดินส่วนตัวของเขาเพื่อถวายแก่พระคริสต์แห่งเอสคิวพูลัสค่ะตามความเชื่อความศรัทธาของเขาและหลังจากที่เบอร์นาโดเอบาตาเสียชีวิตที่ดินผืนนี้พร้อมโบสถ์นะคะตกสู่ลูกสาวค่ะเป็นผู้ดูแลจนปี 1929 เมื่อเจ้าของนะคะหรือลูกสาวมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะสมาชิกของสมาคมศิลปะอาณานิคมสเปนหรือที่เรียกว่า Spanish Colonial Art Society ที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาใหม่นะคะได้รับซื้อทรัพย์สินก็คือโบสถ์และที่ดินที่นี่ค่ะบริจาคโบสถ์หลังนี้ให้กับอัครสังฆมณฑลแห่งเมืองซานตาเฟค่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับโบสถ์หลังนี้บริเวณแถวนี้นะคะจะมีเชิร์ชอยู่ใกล้ๆกันก็ประมาณ 3-4 แห่งเลยค่ะคือเราสามารถเดินชมได้แต่หลังที่อ้อยเดินเข้าไปด้านในที่เป็น
เขาเรียกอะไรเพดานไม้อะค่ะอันนั้นคือเก่าแก่ที่สุดเลยค่ะ built in 1857. ส่วนโบสถ์หลังนี้ปิ้วสร้างเมื่อปี 1857 ค่ะเราเดินมานะคะเพื่อมาถึงจุดหมายของเราคือโบสถ์หลังที่2ค่ะโบสถ์หลังนี้มีชื่อว่าแซนโตนิโนค่ะแซนโตนิโนนะคะคือชื่อตามประวัติกล่าวว่าเมื่อ400กว่าปีนะคะหลังจากที่อาณานิคมของสเปนมายึดครองนิวเม็กซิโกค่ะชายที่ชื่อเซอร์เวเลียโนเมดินาค่ะเดินทางไปแสวงบุญที่แซนโตนิโนเดอเอโตชาที่เม็กซิโกค่ะและนำรูปปั้นของแซนโตนิโนกลับมาที่บ้านของเขาในเมืองชิมาโยก็คือสถานที่แห่งนี้ที่อ้อยกำลังพาเพื่อนๆมาชมค่ะเขาได้สร้างโบสถ์ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่แซนโตนิโนโบสถ์มีลักษณะเล็กๆเพื่อเป็นที่ตั้งรูปปั้นนั่นก็คือโบสถ์หลังนี้แหละค่ะที่อ้อยกำลังเข้ามาสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจสังเกตเห็นนะคะคือมีรองเท้าเด็กเล็กหลายคู่อยู่ที่เท้าของรูปปั้นและบุผนังอะค่ะรอบๆผนังนะคะบนข้างฝาทั่วทั้งห้องเลยค่ะนี่คือสิ่งที่ผู้มาเยี่ยมชมโบสถ์ได้นำมาถวายเพื่อขอบคุณสำหรับการได้รับสิ่งที่อธิษฐานค่ะหรือถ้าเป็นทางบ้านเราก็เรียกว่าแก้บนนะคะทำไมถึงต้องเป็นรองเท้าตอนที่อ้อยเดินชมนะคะอ้อยก็คิดทำไมถึงต้องเป็นรองเท้าแล้วก็ได้หาข้อมูลเพิ่มก็ทราบว่ารองเท้าเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางซึ่งนายแซนโตนิโนเดินทางแสวงบุญไปทั่วทุกที่เขาต้องเปลี่ยนรองเท้าหลายร้อยคู่ค่ะผู้คนจึงนำรองเท้าเด็กมาเป็นของขวัญแก่เขาซึ่งถือว่าเป็นของขวัญในเชิงสัญลักษณ์นั่นเองค่ะบอกได้เลยว่าคนที่มีเชื้อสายมาจากเม็กซิโกนะคะจะค่อนข้างเคร่งทางเรื่องศาสนามากเลยค่ะรอบชุมชนของเขานี่ก็จะมีโบสถ์หลายที่มากในบริเวณที่ใกล้ๆกันนะคะตอนนี้นะคะอ้อยกับทอดก็กลับแล้วนะคะหลังจากที่เราเยี่ยมชมทุกโบสถ์ค่ะในบริเวณตรงนี้แล้วนะคะเท่าที่เราเข้าเดินรอบๆนะคะประมาณ3โบสถ์ค่ะในพื้นที่เดียวกันเรียกคออะไรนะมาดอนน่าการ์เด้นเบฟ Yeah, look at these, how big these trees are. Very old, over 100 years old. เห็นไหมคะเราก็จะเห็นว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนพื้นที่อะค่ะมากันมากมายบางคนก็มาสวดมนต์ค่ะบางคนก็มาชื่นชมกับโบสถ์ที่มีอายุเก่าแก่มากที่ตอนเข้าไปนะคะอ้อยจับตรงกำแพงอะเป็นดินผสมฟางซึ่งเป็นการสร้างบ้านในยุคสมัยก่อนเลยครับโอเคค่ะจากตรงนี้แล้วอ้อยกับทอดต้องเดินทางไปอีกที่หนึ่งแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ